วัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับวันนี้ผมบอกกับผมคือเก่าช่องกินไปเที่ยวไปพี่น้องวันนี้ได้เมนูพี่น้องแกงเผ็ดพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันนะครับนี่ใส่ยอดพริกนะครับยอดดอกพริกเดี๋ยวส่วนมากใส่ทั้งยอดทั้งหมักยอดพริกกับใบกะเพราพี่น้องบรรยากาศใส่กอไผ่ครับมันร่มเย็นดีไกลหน่อยนะไกลกับมึนเลยพี่น้องก็เลยอยากกินน้ำไกลหน่อยไกลหน่อยไกลไง
ยอดพริกแซ่บได้กับผมว่าน้องลองเห็ดเพิ่งเด้อใส่ยอดพริกใส่ใบกะเพราพี่น้องแกงเผ็ดเขาจะเห็ดเป็นพวกไก่พวกหนูพวกนี่เลยครับแซ่บร่มไหมพี่น้องเย็นสบายทั้งหยอดทั้งน้อยครับพริกร่มเย็นดีครับแซ่บครับไม่ได้สอนมาสดปกติสดน้ำหมดเลยเอาสำหรับคลิปนี้คือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปหน้าถ้าเบิ่งว่าผมจะได้เมนูอย่างมาสู้พี่สู้น้องมาอีกสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ